ฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวด้วยซ้ำไม่รู้จะครับสำหรับเพลงนี้นะครับของวง Yesterday อยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจนะครับแกะอยู่ในคีย์ B นะครับก็เริ่มเลยนะครับในท่อนแรกนะครับจะแบ่งเป็น2วรรคนะครับวรรคแรกเนี่ยจะประกอบด้วยนะครับการสไลด์สายกลับมาในเส้นที่6นะครับสไลด์กลับมาเลยจนไปถึงสายเปล่าเลยครับแล้วก็จากนั้นนะครับเส้นที่5เฟรตที่2และ4นะครับใช้เทคนิค Hammer on Pull off นะครับโดยการนะครับดูนะครับบีบแค่ครั้งเดียวนะครับใช้นิ้วนางกดไปในเฟรตนิ้วชี้นะครับกดในเฟรตที่2เส้นที่5และใช้นิ้วนางนะครับในจังหวะที่ดีดในเฟรตที่2นะครับให้ใช้นิ้วนางตกมายังเฟรตที่4ในเส้นที่5นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับนี่คือ Hammer on และ Pull off นะครับ โดยจะใช้เทคนิคนี้ในโน้ตท่อนแรกๆนะครับทุกตัวนะครับดูนะครับต่อไปนะครับในเส้นที่4เฟรตที่4และ6นะครับต่อไปนะครับเส้นที่3เฟรตที่4และ6นะครับต่อไปในเส้นที่2เฟรตที่7และ9แล้วก็ดันสายครับดูนะครับนะครับจบวรรคแรกนะครับวรรคที่2ขึ้นต้นด้วยการสไลด์สายกลับมาเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเวียนซ้ำที่ตำแหน่งเดิมนะครับเส้นที่5เฟรตที่2และ4เทคนิคแฮมเมอร์ออนเหมือนเดิมนะครับเส้นที่4ช่องที่เฟรตที่4และ6ครับต่อไปนะครับจะเปลี่ยนในเส้นที่3นะครับเส้นที่3จะเล่นในเฟรตที่3และ4นะครับจากนั้นนะครับโน้ตตัวต่อไปก็จะมาเล่นในเฟรตที่18นะครับเส้นที่1 18เส้นที่1นะครับดูนะครับตรงนี้นะครับ18เส้นที่1และกลับมายังเฟรตที่14เส้นที่1ครับนะครับณท่อนนี้นะครับจะใช้การดีดปิ๊กนะครับเน้นจังหวะนะครับโน้ตละ3ครั้งนะครับในเฟรตที่1เฟรตที่18เส้นที่1ครับ3ครั้งเฟรตที่14เส้นที่1 3ครั้งต่อไปนะครับเฟรตที่14เส้นที่2นะครับต่อไปเส้นที่3เฟรตที่15นะครับต่อไปนะครับจากเฟรตที่15นะครับก็จะกลับมาเล่นที่เฟรตที่11นะครับเฟรตที่11จะใช้การดีด1ครั้งและดันสายนะครับนะครับดูใหม่นะครับดูใหม่ครับนะครับลองดูตั้งแต่จังหวะแรกนะครับทำไมครับ
่อไปนะครับในท่อนต่อไปนะครับจะเป็นการเล่นในพื้นเฟรตตรงนี้นะครับจาก11ในช่อง11ระหว่างเส้นที่4นะครับในเฟรตที่13นะครับนะครับ4เฟรตที่13แต่จะเป็นการเล่นอุดสายนะครับนะครับไม่ได้ออกเต็มเสียงนะครับ4เส้นที่4เฟรตที่13เส้นที่3เฟรตที่11ครับเส้นที่2เฟรตที่12นะครับเส้นที่3เฟรตที่11นะครับนะครับจะเป็นการเส้นที่4เฟรตที่13เส้นที่3เฟรตที่11เส้นที่2เฟรตที่12กลับมาเส้นที่3เฟรตที่11กลับไปที่เส้นที่2เฟรตที่12นะครับนะครับสำหรับท่อนต่อไปนะครับก็จะเล่นในเส้นที่2เฟรตที่11แล้วดันสายนะครับนะครับต่อไปกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับเส้นที่4นะครับนะครับเส้นที่4กับเส้นที่3เหมือนเดิมในเฟรตที่13เส้นที่2ในเฟรตที่11ครับต่อไปนะครับเส้นที่2เราจะมาเล่นในเฟรตที่14นะครับนะครับนิ้วเฟรตเส้นที่3เฟรตที่11แล้วก็โยกครับโยกเป็น1เสียงเลยนะครับดูใหม่ครับนะครับลองเทียบเสียงแล้วก็ฝึกโยกกันดูนะครับตอนนี้ครับดูใหม่ครับต่อไปนะครับท่อนจบของท่อนโซโล่นะครับ จะมาเล่นที่เส้นที่1นะครับเฟรตที่11นะครับดันสายขึ้นไป1เสียงครับนะครับดันสายขึ้นไปครึ่งเสียงนะครับนะครับเฟรตที่11ดันครับแล้วก็นะครับดันแล้วดึงลงนะครับต่อไปนะครับเฟรตที่12เส้นที่2นะครับเฟรตที่11เส้นที่3เส้นที่2เฟรตที่12เส้นที่1เฟรตที่11โยกสายครึ่งเสียงแล้วดึงกลับมาเส้นที่2เฟรตที่12นะครับดูนะครับนะครับดูมันนะครับต่อไปท่านจะจบแล้วนะครับมายังเฟรตที่9นะครับเฟรตที่9ในเส้นที่4นะครับเส้นที่4นะครับอุดเสียงครับนะครับต่อไปนะครับพอเส้นที่4เฟรตที่9เส้นที่3เฟรตที่9และใช้การสไลด์ไปกลับนะครับจากเฟรตที่9ไปยังเฟรตที่11นะครับนะครับดูนะครับต่อไปเส้นที่3ในเฟรตที่8ครับนะครับเส้นที่4ในเฟรตที่9สไลด์ไปยังเฟรตที่11นะครับนะครับดูใหม่ครับ
เส้นที่3เฟสที่11นะครับนะครับเส้นที่3เฟสที่13สไลด์ไปยังเส้นเฟสที่15นะครับนะครับกลับมายังเส้นที่3เฟสที่11เล่นกับเส้นที่3เฟสที่13กลับไปยังเฟสที่11นะครับแล้วก็เส้นที่1ในเฟสที่14นะครับดันสายขึ้นดันสายครับดูใหม่นะครับไปลายังหักอยู่เลยนะครับแต่ก็กลับมาฟื้นพลังนะครับอีกสักเดือน2เดือนคงจะคล่องเหมือนเดิมนะครับก็ลองฝึกเล่นกันดูนะครับไม่ยากเพลงนี้ไม่ยากครับเมโลดี้น่าเล่นนะครับลองดูอีกครั้งครับI'm not.